วัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจังหวะเวลาที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการสื่อสารโดยอาศัยดาวตกหรือที่เรียกกันว่า meteor scatter โดยเฉพาะการใช้โหมด MSK 144ซึ่งเป็นที่นิยมมากในกลุ่มนักวิทยุสมัครเล่นเราจะมาดูกันครับว่าข้อมูลจากหลายๆที่เนี่ยทั้งจากบันทึกการใช้งานจริงหรือบทความทางเทคนิคเขาว่ายังไงกันบ้างเวลาไหนเหมาะที่สุดแล้วก็ทำไมพวกฝนดาวตกประจำปีถึงสำคัญนักค่ะก็คือเราจะพยายามกลั่นเอาเทคนิคเรื่องการจับเวลาออกมาเพื่อให้มีโอกาส QSO หรือว่าติดต่อสำเร็จได้มากขึ้นนะคะ ใช่ครับเอาล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าทำไมล่ะครับทำไมหลายคนถึงบอกว่าต้องเป็นช่วงเช้าตรู่มันมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังครับอ๋อค่ะ ข้อมูลส่วนใหญ่เลยนะคะ เขาจะชี้ว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวันเนี่ยก็คือตอนเช้าตรู่เลยค่ะ ประมาณตีสี่ไปจนถึงสายๆใกล้ๆเที่ยงวันตามเวลาท้องถิ่นของแต่ละที่ ตีสี่ถึงเที่ยงใช่ค่ะเหตุผลหลักๆก็เพราะว่าช่วงนั้นนะคะตำแหน่งของผู้สังเกตการณ์บนโลกเราเนี่ยมันกำลังหมุนเข้าหาทิศทางที่พวกสะเก็ดดาวมันพุ่งเข้ามาพอดีอ๋อค่ะแล้วมันก็เลยทำให้ความเร็วสัมพัทธ์ตอนที่มันเสียดสีกับบรรยากาศโลกเนี่ยมันสูงขึ้นนะคะพอมันเร็วขึ้นการแตกตัวเป็นไอออนมันก็เข้มข้นขึ้นเหมาะกับการสะท้อนคลื่นวิทยุมากขึ้นค่ะ เข้าใจแล้วครับคือเหมือนเราวิ่งไปชนมันความเร็วแล้วก็เลยบวกกันเข้าไปอีกประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ก็มีข้อสังเกตนะคะว่าถึงแม้หลังพระอาทิตย์ขึ้นไปแล้วสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยก็ยังพอมีลุ้นอยู่บ้างนะคะ อืมครับแต่ว่าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยการแพร่กระจายคลื่นแบบอื่นๆมักจะเริ่มมีอิทธิพลมากกว่า โดยเฉพาะถ้าเป็นย่านความถี่ต่ำๆลงมาหน่อยอย่าง6เมตรหรือ10เมตร ครับเช่นพวกอะไรบ้างครับก็อาจจะเจออย่าง sporadic E หรือที่เรียกสั้นๆว่า ES นะคะซึ่งมันเป็นการสะท้อนคลื่นแบบผิดปกติในชั้นบรรยากาศ E หรือบางทีก็อาจจะเป็นการสะท้อนจากชั้น F2 ที่สูงขึ้นไปอีกอ๋อครับพอแสงอาทิตย์มันแรงขึ้นนะคะการแตกตัวเป็นไอออนตามปกติในบรรยากาศมันก็จะเยอะขึ้นแล้วมันก็จะไปกลบสัญญาณอ่อนๆจากดาวตกไปซะส่วนใหญ่ทำให้นักวิทยุก็อาจจะต้องเปลี่ยนโหมดหรือว่าเปลี่ยนย่านความถี่ไปเลยค่ะ อ๋อแสดงว่าสัญญาณ MS นี่มันก็ค่อนข้างแบบว่าบอบบางและก็ต้องอาศัยจังหวะจริงๆนะครับพอเข้าใจเรื่องเวลาที่ดีที่สุดในแต่ละวันแล้วแต่ทีนี้ถ้าอยากจะเพิ่มโอกาสให้มากขึ้นไปอีกเหมือนมีอีเวนต์พิเศษมาช่วยแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาก็บอกว่าฝนดาวตกประจำปีนี่แหละคือช่วงเวลาทองเลยใช่เลยค่ะ มันต่างจากรอสัญญาณตอนเช้าปกติยังไงครับต่างกันเยอะเลยค่ะ เพราะว่าช่วงฝนดาวตกเนี่ยปริมาณสะเก็ดดาวที่มันเข้ามาในบรรยากาศโลกมันจะเยอะกว่าปกติแบบหลายเท่าตัวเลยค่ะโอ้โหค่ะพอสะเก็ดดาวเยอะขึ้นความหนาแน่นของร่องรอยไอออนที่มันทิ้งไว้ให้คลื่นสะท้อนเนี่ยมันก็เลยเพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วมีกลุ่มไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นมีหลายกลุ่มเลยค่ะที่เด่นๆนะคะก็จะมีอย่าง Quadrantits ตอนเดือนมกราคมอันนี้ ZHR หรือว่าอัตราการตกสูงสุดต่อชั่วโมงเนี่ยสูงมากอาจจะถึง120ดวงเลยค่ะแล้วก็มี Eta Aquarids ช่วงเดือนพฤษภาคมกลุ่มนี้ ZHR อาจจะไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าความเร็วสูงมากค่ะประมาณ65กิโลเมตรต่อวินาทีทำให้เกิดปิ้งหรือสัญญาณสะท้อนที่แบบแรงแล้วก็ชัดเจน เร็วมากเลยนะครับนั่นใช่ค่ะเร็วมากแล้วก็มี Perseids เดือนสิงหาคมอันนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างแน่นอน ZHR ก็สูงประมาณ101แล้วก็มักจะไม่ค่อยทำให้ผิดหวังค่ะน่าเชื่อถือค่ะส่วน Leonids เดือนพฤศจิกายนกลุ่มนี้จะเด่นเรื่องความเร็วเลยค่ะสูงสุดเลยเกือบ70กิโลเมตรต่อวินาทีโอ้โหค่ะความเร็วขนาดนี้ทำให้เกิดการสะท้อนที่รุนแรงมากๆแม้ว่าจำนวนดาวตกอาจจะไม่เท่ากลุ่มอื่นนะคะแล้วก็สุดท้ายที่นิยมกันมากก็คือ Geminids เดือนธันวาคมอันนี้ต่อ ZHR สูงเหมือนกันค่ะประมาณ120แล้วก็ค่อนข้างแน่นอนเชื่อถือได้เหมือนกัน ฟังดูแล้ว CHR กับความเร็วนี่สำคัญทั้งคู่เลยนะครับมันบอกอะไรเราต่างกันยังไงครับค่ะ CHR เนี่ยจะบอกถึงปริมาณดาวตกที่เราคาดหวังได้ ส่วนความเร็วจะบอกถึงคุณภาพหรือความเข้มข้นของไอออนที่เกิดขึ้น อ๋อคือความเร็วสูงมักจะให้สัญญาณปิงที่แรง แต่ก็อาจจะสั้นๆ แวบเดียวหาย ส่วน CHR สูงแต่ถ้าความเร็วไม่มากนัก อาจจะให้สัญญาณที่นานขึ้นหน่อย แต่ความแรงอาจจะไม่เท่าพวกเร็วๆ ค่ะ
การรู้ลักษณะเฉพาะของแต่ละกลุ่มฝนดาวตกก็เลยช่วยให้เราวางแผนได้ดีขึ้นว่าจะเตรียมรับมือกับสัญญาณแบบไหนดีเข้าใจเลยครับอย่างเลโอนิดส์ที่เร็วสุดๆสัญญาณคงจะมาแบบปั้งแล้วหายไปเร็วแต่เจมินิดส์ที่ CHR สูงอาจจะมีโอกาสเจอสัญญาณที่มันต่อเนื่องนานกว่าหน่อยน่าสนใจมากครับทีนี้นอกจากการติดต่อสื่อสารกันสนุกๆหรือว่าสะสมคอนแทคแล้วเนี่ยมันมีการเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมครับเหมือนผมเห็นว่ามีเรื่องการแข่งขันกับเรื่องวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวด้วยมีค่ะ มีเยอะเลย คือกิจกรรม MSK 144เนี่ย มักจะจัดกันในรูปแบบของการแข่งขันหรือคอนเทสต์ด้วย อย่างเช่นกิจกรรมที่ชื่อ Hamsai Meteor Stutter QSO Party นะคะ ครับที่น่าสนใจก็คือกิจกรรมพวกนี้เนี่ย เขามักจะมีเป้าหมายทางวิทยาศาสตร์ควบคู่ไปด้วย คือข้อมูลการรับส่งสัญญาณที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเขารายงานเข้ามา อย่างเช่นผ่านระบบอัตโนมัติอย่าง PSK Reporter นะคะ อ๋อระบบรายงานผลอัตโนมัติใช่ค่ะ ข้อมูลพวกนี้ก็จะถูกนำไปวิเคราะห์ต่อ เพื่อศึกษาว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อการแพร่กระจายคลื่นแบบ MMS ระยะเวลาที่สัญญาณมันสะท้อนได้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามความถี่ที่ใช้ หรือตามความเร็วดาวตก หรือตามช่วงเวลาของวันยังไงบ้างอ๋อคือใช้ข้อมูลจากนักวิทยุสมัครเล่นนี่แหละไปทำงานวิจัยต่อยอดถูกต้องค่ะ แล้วก็กติกาบางอย่างในการแข่งขันนะคะ อย่างเช่นการอนุญาตให้ติดต่อสถานีเดิม ซ้ำได้ในเงื่อนไขที่กำหนด หรือที่เรียกว่า dupes อะค่ะ หรือการกระตุ้นให้เปลี่ยนย่านความถี่ทุกๆ 20 นาทีอะไรแบบนี้ ครับ ก็มีส่วนช่วยกระตุ้นให้เกิดการส่งข้อมูลให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลาสั้นๆ ที่มีดาวตกเยอะๆ มันก็เหมือนกับช่วยรวบรวมข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ไปในตัวด้วยนะคะ ซึ่งหลายคนก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมแบบนี้สุดยอดเลยครับสรุปแล้วก็คือหัวใจสำคัญจริงๆก็อยู่ที่การเข้าใจจังหวะเวลานี่เองนะครับทั้งในรอบวันว่าช่วงเช้าตรู่ดีที่สุดแล้วก็ในรอบปีคือการใช้ประโยชน์จากฝนดาวตกกลุ่มต่างๆโดยดูทั้ง CHR แล้วก็ความเร็วประกอบกันถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องเทคนิคแล้วเนี่ยการสื่อสารผ่านดาวตกมันก็ยังเป็นการผสมผสานความท้าทายทางเทคโนโลยีเข้ากับการมีส่วนร่วมในชุมชนนักวิทยุสมัครเล่นแล้วก็ยังช่วยสร้างองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับบรรยากาศชั้นบนของเราได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะครับผมข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็น่าจะให้ภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับว่านอกเหนือจากดาวตกที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ยปรากฏการณ์อื่นๆในชั้นบรรยากาศที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจมันดีพอนักเนี่ยมันพอจะมีศักยภาพที่จะถูกนำมาใช้เป็นช่องทางการสื่อสารในรูปแบบใหม่ๆในอนาคตได้อีกหรือเปล่าอันนี้น่าคิดนะครับ